ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการทำวินรถบังคับวินของรถบังคับนะอันนี้ผมทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียสำหรับใครที่รถบังคับแล้วอยากมีวินแบบอยากลองทำเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ก็เห็นหน้าที่ผมทำไปก็คือเอาตัวเลขมาเทียบใช่ไหมมาเทียบแล้วเรามาตัดตัวเสื้อก่อนว่าให้มันสั้นไปทำไมสั้นสุดๆจะให้ดูนี่ผมตัดอยู่ประมาณนี้ตรงนี้มันจะมีลูกปืนหรือบูทอะไรขาวๆมันจะเป็นแบบรุ่นพลาสติกนะมันจะอยู่ตรงนี้1 ตัว2 ตัวแล้วก็ปลายเก็บตรงนี้ไว้แล้วพอเรามาตัดเสื้อออกใช่ไหมปุ๊บทีนี้เราก็ตั้งแกนมันจะโผล่พอแกนมันโผล่เราก็มาตัดเลยว่าเราจะเอาขนาดไหนตัดไปก็คือมันไม่ตัดพร้อมกันนะแกนกับเสื้อนี่เพราะมันสั้นยาวเราใช้แกนเป็นตัวกับวินไงงั้นก็มาตัดใส่ไปปุ๊บแล้วก็ทาบเอาขนาดแล้วก็ตัดแต่ของผมนี่คือให้มันพอดีตรงนี้ที่คัสซีผมจะเว้ารูไว้เพื่อมันเป็นตัวล็อกไม่ให้หม้อวินมันไปหน้าถอยหลังไงให้ใส่เข้าในล็อกพอดีแล้วก็ด้านข้าง เดี๋ยวนี่อันนี้ก็คือลูกปืนของมันนี่ลูกปืนที่อยู่ในเสื้อเพลาแหละถ้าเป็นรุ่นอัปเกรดมันจะมีเป็นลูกปืนให้ใช่ไหมลูกปืนที่อยู่ในเสื้อเพลาก็นั่นแหละมาใส่เป็นสวมกับแกนเพื่อแบบถ้าเราเจาะไปแท่นมันนี่แล้วเราใส่เดี๋ยวใช้เป็นน้ำหมุนน้ำมันจะรวมมันจะหลวมก็เลยใส่ลูกปืนเข้ามาเลยเพื่อความลื่นแล้วก็เพลานี้ก็เป็นเพลารถของมันของพวกตระกูล WPL รถบังคับ WPL นั่นแหละเป็นเพลาเหล็กเป็นแบบอัปเกรดไงก็เพลานี้ใช้เพลาเดิมมอเตอร์เป็นมอเตอร์รถของมันมอเตอร์เกียร์370ถ้าจะจำไม่ผิดนะกำลังเยอะมอเตอร์เนี่ยนี่ก็คือท่อ PVC หนา2 มิลเอามาตัดเจาะรูแล้วก็เอามาจับกับสว่านจับกับสว่านแล้วก็เอาตามในคลิปมาเลยการเดือดทรายอะไรลูกตะไบลูกขัดเอาแล้วก็สวิตช์การต่อระบบไฟสวิตช์นี่ตรงนี้1 ตัวแล้วก็ด้านใต้นี้อีก1 ตัวที่ต่อไปแบบนี้ก็คือสวิตช์1เป็นของวินสวิตช์1เป็นของเกียร์รถเป็นของรถก็ถ้าเราจะใช้งานอันไหนก็เปิดสวิตช์อันนั้นแล้วปิดสวิตช์1นั่นแหละก็แค่นั้นเองสวิตช์ต่อพ่วงกันเลยกับมอเตอร์ก็มอเตอร์วินมอเตอร์รถก็เอามาพ่วงกันแต่ใส่สวิตช์แยกนั่นคือนั่นแหละก็มาพ่วงแต่ใช้อะไรก็เปิดปิดอันนั้นเอาเนาะก็แค่นี้อันนี้ให้เป็นดูเป็นไอเดียแนวทางนะเผื่อใครเล่นใครทำรถบังคับอะไรอยู่ก็นั่นแหละให้ดูแบบอีกความคิดนึงไงแค่นี้แหละ